ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือศิลปะแห่งการถ่อมตนครับหากให้ผมพูดถึงปรัชญาที่ผมชื่นชอบส่วนตัวมากที่สุดคือปรัชญานี้ครับปรัชญาแห่งการถ่อมตนในเอพิโซดนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมการถ่อมตนมีอิทธิพลกับความสำเร็จมากกว่าที่เราคิดการประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราประสบความสำเร็จโดยไม่มีปรัชญาของการถ่อมตนความสำเร็จนั้นมันจะหายไปเลยครับดังนั้นในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาทำความเข้าใจกับศิลปะแห่งการถ่อมตน You are ครับ listening to the Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้อย่างที่คุณผู้ฟังได้เห็นศิลปะแห่งการถ่อมตนผมต้องบอกก่อนว่าเหตุผลหลักๆที่ผมนำหนังสือเล่มนี้มาทำก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าปรัชญาที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดในชีวิตเลยคือความถ่อมตัวครับเพราะอะไรเราถึงควรถ่อมตัวก่อนอื่นเรามาขยายความถึงการถ่อมตัวก่อนการถ่อมตัวไม่ใช่การบอกว่าเราไม่เก่งแต่การถ่อมตัวหมายความว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองเราภาคภูมิใจในตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าเราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดเราไม่ใช่คนที่เก่งกว่าคนอื่นเลยเรายังยอมรับว่าในบางเรื่องเราอาจจะยังไม่ได้มีความรู้เรายังอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นนี่คือความถ่อมตัวครับแล้วผมบอกเลยว่าศิลปะแห่งการถ่อมตัวเนี่ยเป็นอะไรที่แทบจะต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาเพราะบางสถานการณ์เราก็ไม่รู้ว่าในช่วงเวลานี้เราถูกอีโก้ของเรามากดทับหรือเปล่าผมเลยอยากจะนำหนังสือเล่มนี้มาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังครับหนังสือเล่มนี้ครับเป็นของคุณหลิวย่งเชิงครับแน่นอนมาจากฝั่งประเทศจีนผมจะอ่านคำนำจากส่วนนี้ให้คุณผู้ฟังเพราะว่าผมชอบตรงนี้มากผมขออ่านให้คุณผู้ฟังเลยในถนนสายเล็กๆคุณควรที่จะเหลือพื้นที่ให้คนอื่นได้เดินไปด้วยกันอาหารรสชาติดีๆคุณก็ควรที่จะแบ่งปันให้คนอื่นได้ลองมีคำพูดของชาวจีนครับเขาได้กล่าวไว้ว่าต้นไม้ที่มีลำต้นสูงกว่าต้นอื่นๆมักจะล้มลงได้ง่ายๆเพราะว่าลมจะพัดโดนมันต้นเดียวจนโค่นล้มคนที่มีความสามารถโดดเด่นกว่าคนอื่นก็มักจะถูกอิจฉาถูกนินทาดังนั้นคนเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะถ่อมตัวการถ่อมตัวในการใช้ชีวิตมันไม่ใช่แค่ทัศนคติครับแต่มันคือหลักปรัชญาสำหรับการใช้ชีวิตเลยครับคุณผู้ฟังเขาเลยขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะมีชื่อเสียงมากขนาดไหนมีอำนาจมากแค่ไหนหรือรวยสักเท่าไหร่ก็ตามคุณควรที่จะอ่อนน้อมถ่อมตัวครับและอย่างที่ผมได้บอกไปครับเขาก็ได้เขียนตรงนี้ไว้เช่นกันการอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนอ่อนแอไม่ใช่เลยและมันไม่ได้หมายความว่าคุณกลัวด้วยมันแสดงให้เห็นถึงสติปัญญาที่ดีของตัวคุณครับการอ่อนน้อมถ่อมตัวในการใช้ชีวิตจะทำให้คุณสงบสุขและสามารถทำให้คุณเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตด้วยความสุขุมแต่ในทางตรงกันข้ามครับถ้าคุณชอบโอ้อวดตัวเองทำให้คนอื่นเสียหน้าโดยไม่รู้ตัวตรงนี้ผมชอบมากเลยคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์ที่เจอคนที่โอ้อวดความสำเร็จของตัวเองหรือชอบกดให้คนอื่นต่ำลงหรือเปล่าคุณผู้ฟังลองคิดดูคุณผู้ฟังชอบคนแบบนั้นหรือเปล่าครับต่อให้เขาจะเก่งขนาดไหนคุณก็รู้สึกต่อต้านเขาอยู่ดีดังนั้นนี่แหละครับทำไมความถ่อมตัวถึงเป็นเรื่องที่สำคัญต่อให้คุณจะมีความเก่งขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าคุณโอ้อวดตัวเองแต่ถ้าคุณไปกดให้คนอื่นต่ำลงความเก่งของคุณจะกลายเป็นยาพิษและมันไร้ประโยชน์และนี่แหละครับคือแก่นที่เกี่ยวกับแนวคิดของการถ่อมตัวการที่เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตัวจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นครับจะทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของการเก่งในเรื่องของคนเป็นอะไรที่สำคัญมากครับคุณผู้ฟังหากคุณผู้ฟังไม่ว่าจะทำงานหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามการมีเซนส์หรือการมีความเชี่ยวชาญในการเข้าใจคนจะทำให้ท่านได้เปรียบทุกมิติเลยครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาและผมบอกเลยว่ามันล้ำค่ามากดังนั้นความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่แทบจะสำคัญที่สุดการถ่อมตัวจะทำให้คุณได้ความสัมพันธ์ที่ดีมาครับนี่ก็เป็นแก่นหลักๆที่ผมเอามาให้ในช่วงแรกและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือศิลปะแห่งการถ่อมตนครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับและมีข่าวดีมาบอกคุณผู้ฟังครับอีกไม่นานหลังจากนี้
The Library จะมี Exclusive Content ลงในเว็บไซต์ของเรานะครับเพราะว่ามีคุณผู้ฟังถามหาว่าเวลาที่ผมไปบรรยายผมมีเนื้อหาผมมีแนวทางการบรรยายอย่างไรคุณผู้ฟังอยากรู้เนื้อหามากเลยแล้วก็จะมีเรื่องราวบางอย่างที่ผมไม่เคยเล่าไว้ในช่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมได้เจอมามีคุณผู้ฟังขอมากันค่อนข้างเยอะหากใครอยากที่จะติดตามเรื่องราวพิเศษของ The Library เดี๋ยวพวกเราจะทำเนื้อหาพิเศษลงในเว็บไซต์นะครับหรือถ้าอยากจะสนับสนุน The Library ครับคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปดูแนวทางการ Subscribe เว็บไซต์ของเราได้เลยเอาละครับเรามาเข้าเรื่องที่หนังสือกันหากพูดถึงศิลปะแห่งการถ่อมตนคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าบทแรกที่คุณหลิวย่งเซิงเนี่ยเขาพูดไว้คืออะไรบทที่1ครับจงปล่อยให้คนอื่นอวดเก่งต่อไปแต่ตัวท่านต้องถ่อมตัวอยู่เสมอครับนี่คือข้อแรกและผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเขาจึงเอามาไว้ในหัวข้อแรกครับคุณหลิวย่งเซิงเขาบอกว่าคุณต้องยอมรับว่าคุณไม่ได้รู้ไปหมดทุกเรื่องซึ่งนั่นเป็นเรื่องจริงคุณสามารถถามได้ถ้าหากว่าคุณไม่เข้าใจอย่าทำตัวเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องส่วนที่เขาเน้นย้ำก็คือในประวัติศาสตร์ครับคุณผู้ฟังคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนครับไม่เคยอายที่จะต้องถามคำถามคนอื่นเวลาที่เขามีเรื่องไม่เข้าใจถึงแม้ว่าเขาจะต้องถามคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าเขาก็จะถามด้วยความอ่อนน้อมครับแต่ในทางตรงกันข้ามคนธรรมดากลับมีความเคารพหรืออีโก้ในตัวเองสูงมากเขาจะรู้สึกว่าเขามีหน้าตาเขาจะทำตัวเหมือนรู้ไปทุกเรื่องและสุดท้ายเขาจะแอบถูกหัวเราะเยาะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวเขาจะประสบความสำเร็จเพราะเขากล้าถามและเขาไม่สนเลยว่าคนที่เขาถามจะเป็นใครดังนั้นครับ Key Takeaway ของบทที่1รู้จักถามคนอื่นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเวลาที่ท่านมีเรื่องที่ต้องสงสัยผมมีเรื่องราวหนึ่งอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งครับศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นเวลานานเลยรู้เลยว่าแก่นของพระพุทธศาสนาคืออะไรปรัชญาหลักๆคืออะไรแต่แล้ววันหนึ่งครับผู้ชายคนนี้เขาไปพบพระชื่อดังรูปหนึ่งลูกศิษย์ของพระชื่อดังรูปนั้นก็มาพบเข้ากับเขาแต่ผู้ชายคนนี้ครับดูถูกลูกศิษย์คนนั้นเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาอย่างดีเลยเขาก็เลยบอกไปเลยว่าเดี๋ยวคุณเป็นใครเนี่ยผมรู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากกว่าคนที่อยู่ในวัดนี้ซะอีกหลังจากนั้นครับพระชื่อดังคนนั้นก็ได้ยินเขาก็เลยออกมาหาผู้ชายคนนั้นเขาก็เชิญผู้ชายคนนั้นไปนั่งโต๊ะครับพอหลังจากนั้นพระชื่อดังรูปนั้นก็ชงชาให้กับผู้ชายคนนั้นขณะที่พระชื่อดังกำลังรินชาครับชาในถ้วยใกล้จะเต็มชาในถ้วยเริ่มล้นครับแต่หลังจากนั้นพระก็ยังคงรินชาใส่ถ้วยต่อชายหนุ่มคนนั้นก็งงแล้วก็สงสัยว่าเดี๋ยวชามันเต็มถ้วยแล้วนะครับทำไมท่านยังคงรินชาต่อไปอีกพระรูปนั้นตอบว่าอะไรรู้ไหมครับพระรูปนั้นพูดสั้นๆครับใช่นะชามันเต็มถ้วยแล้วยังไงต่อชายคนนั้นรู้สึกได้เลยว่าพระรูปนี้กำลังต้องการบอกเขาว่าถ้าหากท่านมีความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาขนาดนี้แล้วทำไมถึงอยากจะมาพบกับอาตมาอีกนี่เป็นเรื่องราวของพระชื่อดังรูปหนึ่งครับการรินชาให้เต็มแก้วก็ไม่ต่างจากการที่คุณมีความรู้ที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดแล้วอยู่ในแก้วเต็มไปหมดเลยคุณก็จะไม่สามารถรับอะไรได้เลยหากคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องต่างๆมากขึ้นแน่นอนคุณต้องทำคุณจะต้องทำใจให้กว้างครับคุณต้องรู้จักถ่อมตนไม่ควรดูถูกคนอื่นหรือภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีมากจนเกินไปตรงนี้ขีดเส้นใต้ครับภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีมากจนเกินไปแน่นอนครับเราควรภูมิใจในตัวเองเราควรภูมิใจในความเก่งความรู้แต่เมื่อใดก็ตามถ้ามันมากเกินไปคุณจะดูถูกคนอื่นคุณจะคิดว่าคุณเก่งกว่าคนอื่นมันต้องบาลานซ์ให้ดีครับนี่จึงเป็นผลที่ว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงชื่อว่าศิลปะแห่งการถ่อมตนเพราะมันไม่มีสูตรตายตัวมันเป็นศิลป์ครับทีนี้ผมพาคุณผู้ฟังมาที่ case study ที่2ผมชอบเรื่องนี้มากเลยเดี๋ยวผมจะขอเล่าให้ฟังมีชายหนุ่มคนหนึ่งครับเห็นว่าเนี่ยในบ่อเนี่ยมีคนมากมายเลยไปตกปลาอยู่ที่แม่น้ำเขาเลยคิดว่าแม่น้ำแห่งนี้จะต้องมีปลาเยอะแน่ๆชายคนนี้ก็เลยไปตกปลาครับผู้ชายคนนี้ครับใช้เวลาอยู่ในบ่อนานมากแต่คุณผู้ฟังครับเขาตกปลาไม่ได้สักตัวเลยเขาเลยหันไปหาชายชราที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมชายชราคนนั้นเขาได้ปลามาเต็มเข่งเลยตอนนั้นฟ้าเริ่มมืดครับชายหนุ่มคนนั้นเริ่มทนไม่ไหวแล้วก็เดินไปถามชายแก่คนนั้นเลยว่าท่านครับเราตกปลาที่เดียวกันอุปกรณ์ก็เหมือนกันแต่ทำไมคุณตกปลาได้ตั้งหลายตัวผมไม่ได้สักตัวเลยคำตอบที่ชายชราคนนั้นให้มาผมว่ามันน่าสนใจแล้วมันให้ข้อคิดอะไรได้หลายอย่างมากชายแก่หัวเราะครับแล้วก็พูดว่าพ่อหนุ่ม
นายมาตกปลาที่นี่สักพักแล้วเราก็เห็นแต่นายต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้ที่ผมตกปลาได้เยอะก็เพราะว่าเวลาที่ผมตกปลาผมไม่ขยับตัวผมไม่พยายามแม้แต่จะหายใจมันทำให้ปลาไม่รู้สึกว่ามีอันตรายจึงทำให้ผมตกปลาได้จำนวนมากแต่คุณนะครับคุณเอาแต่อยากจะตกปลาให้ได้เยอะๆแล้วคุณก็ขยับตัวตลอดตื่นเต้นตลอดเวลาทำให้ปลาหนีไปหมดหากทำแบบนั้นคุณจะจับปลาได้อย่างไรคีย์ข้อที่หนึ่งก็คือชายหนุ่มเริ่มเข้าใจแล้วว่าถ้าคุณอยากจะตกปลาให้ได้คุณต้องมีความสุขุมอย่าขยับตัวเยอะไม่จำเป็นต้องกระโตกกระตากแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสเลยก็คือหลังจากนั้นครับชายหนุ่มก็ตั้งใจฟังวันต่อมาเขาก็ทำตามอย่างที่ชายแก่คนนั้นแนะนำและในที่สุดเขาก็ตกปลาได้ครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้โฟกัสเลยก็คือชายหนุ่มคนนี้กล้าที่จะไปถามครับกล้าที่จะไปบอกว่าผมตกปลามาทั้งวันแล้วนะแต่ผมไม่ได้เลยผมเห็นคุณตกปลาได้เยอะมากช่วยสอนผมทีนี่เป็นทัศนคติที่ดีครับหากคุณรู้ว่าคุณไม่เก่งเรื่องอะไรอย่าละอายที่จะเดินไปถามชายหนุ่มคนนี้เขารู้ครับว่าเขาตกปลาไม่ได้เรื่องเลยเขาก็เลยเดินไปถามเราทุกคนควรเรียนรู้จากชายหนุ่มคนนี้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักถามผู้อื่นเวลาที่ไม่รู้เวลาที่คุณรู้ว่าคุณทำผิดคุณก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองการถามคำถามเป็นทางลัดให้กับคุณครับดังนั้นครับรู้จักถ่อมตัวและกล้าที่จะถามผู้อื่นกล้าที่จะบอกว่าคุณไม่รู้นี่คือทางลัดที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ครับเอาละครับผมพาคุณผู้ฟังจบบทที่1ไปแล้วในหัวข้อที่2ที่เราจะพูดถึงสมมติคุณผู้ฟังทำงานอะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างแล้วคุณถูกตำหนิคุณผู้ฟังรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นอย่างไรครับในหัวข้อนี้ครับสิ่งที่คุณหลิวย่งเซิงเขาได้อธิบายไว้ก่อนก็คือเวลาคุณถูกตำหนิคุณต้องยอมรับเวลาที่คนอื่นชี้ข้อผิดพลาดของคุณและคุณก็ต้องกลับมาคิดพิจารณาถึงข้อผิดพลาดของตัวเองด้วยอย่ามองว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้อง 100% คุณมีโอกาสผิดพลาดได้เสมอเรามาดูกันตรงนี้ครับทุกคนอยากที่จะเป็นผู้ชนะแน่นอนการเป็นผู้ชนะเรารู้สึกดีเราอยากจะเป็นคนที่ถูกแต่ความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงแล้วคนที่ฉลาดจะรู้จักถ่อมตัวและยอมรับข้อผิดพลาดเวลาถูกคนอื่นตำหนิครับคนที่มีความฉลาดเขาจะบอกกับคนอื่นว่าสิ่งนี้ผมผิดเองแต่คนที่ไม่ฉลาดจะบอกว่าความผิดนี้ไม่ใช่ของผมและเขาก็จะชี้นิ้วไปโทษคนอื่นแต่แน่นอนครับเวลาที่คุณผู้ฟังทำอะไรก็ตามแล้วมีคนอื่นมาชี้ข้อผิดพลาดเรารู้สึกแย่ครับแต่มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ผมมองว่าทางเลือกที่ดีที่สุดในการรับมือกับฟีดแบ็กหรือคำวิจารณ์ก็คืออย่างแรกคุณผู้ฟังต้องแยกแยะให้ออกว่าคำวิจารณ์นี้เป็นคำวิจารณ์ที่สามารถเอามาต่อยอดเพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าบางคำวิจารณ์ก็เป็นคำวิจารณ์ที่พูดเอาสนุกคำวิจารณ์ในด้านลบเราไม่ควรใส่ใจเพราะเราควบคุมไม่ได้ด้วยครับแต่ในทางที่ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนคำวิจารณ์คำติชมมาเป็นพลังทำให้ตัวท่านได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับการรับฟังฟีดแบ็กมันก็คือการยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองไม่ใช่ครับแต่มันหมายถึงเราพยายามมองตัวเองจากอีกมุมมองหนึ่งเราจะต้องคิดว่าคำวิจารณ์ก็เปรียบเสมือนของขวัญสำหรับเราครับผู้เขียนเขาจึงได้เน้นย้ำไว้ว่าสำหรับคำแนะนำของคนอื่นคนที่ใจแคบจะรู้สึกว่ามันเป็นการตำหนิมันเป็นการต่อว่าแต่คนที่ใจกว้างและฉลาดจะคิดว่ามันคือโอกาสที่ทำให้เขาได้พัฒนาดังนั้นครับคุณผู้ฟังเวลาที่ท่านถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์อย่าได้ไปโกรธครับเพราะบางครั้งเราไม่ได้มองเห็นอย่างที่คนอื่นเห็นเราจึงไม่ได้เห็นมุมมองที่แตกต่างเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วการยอมรับความคิดเห็นที่ดีจากคนอื่นจะทำให้ท่านเป็นคนที่ดีขึ้นครับเอาละครับผมจบส่วนที่2ไปแล้วผมอยากจะบอกว่าตรงนี้เรายังอยู่กันบทที่1อยู่เลยนะครับผมลืมบอกไปบทที่1ยังมีอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมข้ามไม่ได้จริงๆก็คืออย่าคิดว่าตัวคุณเก่งเกินไปครับสั้นๆครับเพราะอะไรทำไมผู้เขียนเขาถึงเขียนไว้แบบนี้เขาบอกไว้ว่าหากมองถึงยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นวัยรุ่นหลายคนรวมถึงเจเนเรชันผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากเวลาได้เข้าทำงานอยากจะทำงานที่มัน impact เลยอยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆเลยแต่นี่คือกับดักสำหรับคนรุ่นใหม่ครับเป็นกับดักที่อันตรายมากเพราะอะไรผู้เขียนเขาบอกว่าปัจจุบันนี้มีคนหนุ่มสาวจำนวนมากที่เชื่อว่าเขามีความเก่งเหมือนกับคนอื่นด้วยกันทั้งนั้นแต่พวกเขาจะชอบโทษงานที่ทำว่างานนี้มันไม่ดีงานนี้มันน่าเบื่องานนี้มันง่ายเกินไปการทำตัวแบบนี้มันทำให้เขากลายเป็นคนที่ชอบดูถูกคนอื่นขี้โมโหตลอดเวลาและเป็นผลเสียกับการเจริญก้าวหน้าครับสิ่งที่เขาอยากจะเน้นย้ำก็คือแน่นอนเราทุกคนมีความฝันแต่จุดเริ่มต้นจากความฝันมันมักจะเป็นจุดที่เล็กที่สุด
แต่หลายครั้งที่เราพอจะลงมือทำความฝันเราอยากจะไปทำภาพใหญ่เลยมันทำให้เขารู้สึกว่าจุดเล็กๆที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จแต่จริงๆแล้วทุกความฝันต้องเริ่มจากทำจุดที่เล็กที่สุดทำสม่ำเสมอทำอย่างเข้มงวดเดี๋ยวผมจะยกเคสสตั๊ดดี้ให้คุณผู้ฟังครับมีผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อคุณกัวอิงครับกัวอิงเรียนจบจากคณะภาษาต่างประเทศเธอมีความฝันว่าอยากจะทำงานในบริษัทต่างชาติหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยแต่สุดท้ายเธอก็ได้ทำงานกับบริษัทที่เปิดใหม่เล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกแย่มากแล้วเธอก็อยากจะหางานที่ดีกว่าสำหรับเธอแล้วตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกที่แย่มากและเธอก็รู้สึกว่างานที่เธอทำมันเป็นงานเอกสารง่ายๆเธอรู้สึกว่าทำไมบริษัทต้องให้ฉันทำงานง่ายๆแบบนี้ด้วยนี่มันบริษัทประเภทไหนกันเธอมักจะบ่นว่าเธอทนไม่ไหวแล้วคุณกัวอิงครับเอาแต่บ่นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำงานออกมาไม่ดีเธอคิดว่างานของเธอมันง่ายเกินไปไม่เหมาะสมกับวุฒิที่เธอได้เรียนมาและหลังจากนั้นครับ3 เดือนต่อมาครับเจ้านายของเธอก็มาคุยกับเธอว่าคุณกัวอิงคุณเรียนจบมาจากคณะที่ดีคุณมีมหาวิทยาลัยที่ดีเป็นแบ็กอัพแต่ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ชอบงานที่บริษัทของเราถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คุณอยู่กับเราคุณถูกไล่ออกครับคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับคุณกัวอิงเพิ่งเรียนจบมาแน่นอนเขามีความฝันเขาอยากจะทำงานในบริษัทที่อยู่ต่างชาติอยากจะทำงานใหญ่ๆแต่จุดเริ่มต้นเขาเพิ่งเป็น first jobber ด้วยซ้ำเขาควรที่จะเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุดบางทีงานเล็กๆที่เขาทำที่เขารู้สึกว่ามันง่ายเกินไปมันอาจจะส่งผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตก็ได้การทำงานในบริษัทเล็กๆอาจจะทำให้เขาได้คอนเนคชั่นอาจจะทำให้เขาเติบโตเร็วเพราะบริษัทเล็กเคลื่อนตัวเร็วครับแต่สิ่งที่มันผมว่าเป็นกับดักที่เขาเจอก็คือทุกๆบริษัทคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าโลกของการทำงานมันกลมไหมครับหากสมมติคุณผู้ฟังทำเรื่องไม่ดีไว้กับอีกบริษัทหนึ่งมันมีแนวโน้มว่าเรื่องที่คุณทำไว้มันจะแพร่กระจายไปในแวดวงการทำงานด้วยโลกการทำงานมันกลมครับบวกกับโซเชียลมีเดียคุณกัวเองทำผิดพลาดเหมือนกับคนหนุ่มสาวอีกหลายคนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ก็จริงแต่ไม่เคยคิดจะลงมือทำจากพื้นฐานเพราะในชีวิตจริงครับเราจะต้องค่อยๆก้าวเดินไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนเพื่อที่จะรู้ว่าความสามารถของเราจริงๆคืออะไรครับเพราะท้ายที่สุดแล้วทุกคนที่ประสบความสำเร็จต่างก็เริ่มต้นมาจากการทำงานง่ายๆครับพวกเขาเรียนรู้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆเสมอปรับเปลี่ยนทัศนคติและอารมณ์ของพวกเขานี่คือจุดที่ทำให้พวกเขาเติบโตจนได้มาทำงานที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดสรุปหัวข้อนี้อีกครั้งนะครับวัยหนุ่มสาวที่มีความฝันจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้นั่นคือเรื่องที่ดีเราควรมีความฝันแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักถ่อมตัวเริ่มทำงานจากพื้นฐานตั้งเป้าหมายให้ง่ายลงก่อนแล้วเริ่มจากงานง่ายๆแต่คุณจะต้องมีทัศนคติที่ดีกับงานที่ทำนั่นต่างหากคือสิ่งที่สำคัญอย่ามองว่างานทุกงานเป็นงานง่ายๆเราจะต้องเรียนรู้เป็นขั้นตอนเมื่อเราตั้งใจทำงานอย่างจริงจังแน่นอนคุณจะมีอนาคตที่ดีอย่าคิดว่าตัวเองเก่งเกินไปครับเพราะมันจะทำให้คุณเจอปัญหาในท้ายที่สุดเอาละครับวางบทที่1ไว้ก่อนคุณผู้ฟังน่าจะตามทันเพราะหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกว่าผมสรุปได้ง่ายมากเลยเรามาถึงกันบทที่2มันเป็นเรื่องของคำพูดครับแน่นอนไม่มีอะไรที่เป็นนายของเราได้ดีไปกว่าคำพูดอีกแล้วคำพูดตอนที่เรายังไม่พูดเราเป็นนายของเขาแต่เมื่อใดก็ตามที่เราพูดออกไปเขาเป็นนายของเราครับในบทนี้ครับหากคนอื่นพูดมากท่านจงปล่อยให้พวกเขาพูดไปแต่ตัวท่านต้องระมัดระวังในสิ่งที่ตัวเองพูดครับเรามากันที่ส่วนที่1อย่าตัดสินคนอื่นง่ายๆเพราะอะไรเราถึงไม่ควรตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปเขาบอกไว้ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่มีวุฒิภาวะจะไม่นินทาคนอื่นครับพวกเขาจะระมัดระวังในการพูดเขาจะไม่พูดเยอะเพราะเขารู้ว่าทุกๆครั้งที่เขาพูดไปคำพูดที่เขาเปล่งออกไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวและที่สำคัญก็คือการที่เรานินทาคนอื่นมันหมายความว่าเราไร้การศึกษามันจะทำให้เราไม่มีเพื่อนและจะไม่มีใครให้ความเคารพกับเราครับผมจะเล่าประสบการณ์หนึ่งให้คุณผู้ฟังก็คือในช่วงประมาณเดือนที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปบรรยายให้กับองค์กรหลายที่แน่นอนผมก็จำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับผู้บริหารที่สามารถทำให้ผมรู้สึกศรัทธาในตัวเขามากที่สุดคือผู้บริหารที่เป็นผู้ฟังที่เก่งครับคุณผู้ฟังแน่นอนผมจะเจอผู้บริหารหลายท่านผู้บริหารบางท่านก็อาจจะพูดเยอะนิดนึงอาจจะไม่มีช่องว่างให้ผมพูดเลยผมรู้สึกว่ายิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่สิ่งที่เขาพูดน้ำหนักความจริงที่เขาพูดมันจะยิ่งน้อยลงแต่ผู้บริหารอีกกลุ่มนึงครับเขาพูดน้อยมากทุกๆคำที่เขาพูดออกมาจะมีประสิทธิภาพสูงมากครับผมจะรู้สึกศรัทธาในตัวผู้นำแบบนี้มากครับ
ผมจำได้เลยว่าเขาแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยตอนที่เขานั่งอยู่ในห้องเขาแทบจะพูดเป็นคนสุดท้ายด้วยครับเขาปล่อยให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็นและตัวเขาก็เป็นคนพูดคนสุดท้ายนี่คือผู้นำที่ผมศรัทธามากจริงๆและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการเก่งคนได้นี่คือศิลปะแห่งการถ่อมตัวนะครับหัวข้อต่อไปก็คือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปโต้เถียงกับใครครับในข้อแรกอย่าได้ไปนินทาหรืออย่าได้ไปตัดสินใครอย่าแสดงความคิดเห็นเร็วเกินไปในข้อนี้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปโต้เถียงกับใครหลายครั้งที่เราไปโต้เถียงกับเรื่องไม่จำเป็นครับผมยอมรับเลยเราจะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันรู้สึกขัดแย้งอะเราอยากจะเถียงกับเขาแต่ท้ายที่สุดแล้วพอเราเถียงเสร็จเรารู้สึกเสียดายเวลาไหมครับเรารู้สึกเสียดายความรู้สึกมากเลยเรามักจะเสียเวลาโต้เถียงกับเรื่องที่ไม่จำเป็นเรามาดูกันว่าผู้เขียนเขาพูดว่าอะไรบ้างถ้าคุณชอบทะเลาะกับคนอื่นมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหากคุณชนะเขาแต่คุณจะมีความสุขแค่เวลาสั้นๆครับตอนที่คุณเถียงชนะคุณมีความสุขแน่ๆแต่มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีคนที่ฉลาดจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นครับพวกเขาจะหลีกหนีออกจากมันเหมือนที่เราวิ่งหนีงูหรือหนีแผ่นดินไหวเพราะพวกเขารู้ว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องไปทะเลาะกับคนอื่นทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงช่วงเวลาที่คุณโต้เถียงกับคนอื่นล่าสุดเมื่อไหร่ครับคุณรู้สึกอย่างไรครับหลังจากที่โต้เถียงเสร็จคุณรู้สึกเสียดายเวลาไหมครับดังนั้นคีย์ข้อนี้ก็คือคุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทะเลาะเรื่องไร้สาระเพียงเพราะต้องการเอาชนะครับผมชอบตรงนี้ที่ผู้เขียนเขาเขียนไว้ก็คือที่จริงแล้วเวลาเราทะเลาะกันไม่มีใครได้เป็นผู้ชนะสักคนครับถ้าคุณแพ้ก็คือแพ้ถ้าคุณชนะคุณก็ยังแพ้อยู่ดีเพราะอะไรเพราะว่าคุณทำร้ายคนอื่นเวลาที่คุณชนะเพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าคนอื่นเป็นฝ่ายผิดแล้วมันอย่างไรต่อใช่ไหมครับคุณอาจจะรู้สึกภูมิใจและมีความสุขแต่คุณทำให้คนอื่นเสียหน้าคุณทำให้คนอื่นเจ็บปวดภายในจิตใจและยิ่งแย่ไปกว่านั้นเขาจะเกลียดคุณมากกว่าเดิมนั่นหมายความว่าต่อให้การทะเลาะนั้นคุณจะแพ้หรือจะชนะก็ตามคุณแพ้อยู่ดีครับแพ้คือทางเลือกเดียวและวิธีเดียวที่จะทำให้คุณชนะและเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงการโต้เถียงครับแต่เขาก็ยังได้เขียนไว้อีกว่าแต่การทะเลาะกับคนอื่นแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องดีๆเช่นเพื่อโต้เถียงนโยบายที่ดีขึ้นหรือการแข่งขันโต้วาทีอันนั้นแหละครับค่อยไปโต้เถียงเราค่อยให้การสนับสนุนกับกิจกรรมเหล่านั้นแต่ส่วนใหญ่เรามักจะโต้เถียงกับเรื่องไม่จำเป็นใช่ไหมครับในหัวข้อต่อไปครับคุณต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคนอื่นอย่างที่ผมบอกครับเวลาคำพูดที่เราเปล่งออกไปเขาจะเป็นนายของเราและถ้าเป็นสัญญาด้วยคุณจะต้องทำตามสัญญาคุณจะต้องทำตามในสิ่งที่คุณพูดเขาได้เขียนไว้ว่าการให้คำสัญญาเป็นเรื่องง่ายมากครับโดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณมีความสุขแต่ว่าคุณจะต้องทำตามคำสัญญานั้นตลอดไปครับมีครั้งหนึ่งครับคุณวอชิงตันเขาเคยพูดเอาไว้ว่าคุณจะต้องรักษาคำพูดอย่าทำอะไรที่เกินความสามารถของตัวเองผู้ชายคนนี้บอกกับคนอื่นว่าถ้าคุณทำอะไรก็ตามเกินความสามารถของตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุขแต่แล้วคุณก็ทำให้มันสำเร็จไม่ได้มันจะทำให้คนอื่นสูญเสียความเชื่อใจในตัวคุณทั้งชีวิตครับหากคุณผู้ฟังสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่ค่อยสัญญาครับเขาจะไม่ค่อยรับปากเพราะเขารู้ว่าถ้าเขารับปากเขาจะต้องติดกับคำรับปากนั้นตลอดไปเขาจึงได้บอกไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะให้ความใส่ใจกับสิ่งนี้มากพวกเขาจะไม่ให้คำสัญญาอะไรง่ายๆถึงแม้ว่าพวกเขาจะมั่นใจว่าพวกเขาสามารถทำได้แต่ในชีวิตจริงมีคนมากมายที่ชอบให้คำสัญญากับคนอื่นและก็ทำไม่ได้ครับผู้เขียนเขาจึงได้แนะนำไว้ว่าคุณควรจะทำตามสิ่งที่คุณสัญญาไว้ให้ได้ครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือกับชีวิตถ้าคุณทำได้คนอื่นจะเชื่อใจคุณมากขึ้นแต่ถ้าตรงกันข้ามคุณก็จะสูญเสียความน่าเชื่อถือไปทั้งชีวิตเลยการที่จะทำให้คนอื่นกลับมาไว้ใจคุณอีกครั้งมันเป็นเรื่องยากมากครับดังนั้นทุกๆครั้งที่คุณผู้ฟังรับปากกับใครคิดให้ดีนะครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทที่3ครับผมสารภาพเลยว่าผมชอบหนังสือเล่มนี้มากเป็นหนังสือเล่มเล็กๆครับแต่ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมอ่านจบเนี่ยผมได้อะไรกลับไปเยอะมากเลยเรามาที่กันบทที่3ปล่อยให้คนอื่นพูดตรงๆแต่คุณต้องรู้จักวิธีพูดคุยที่ยืดหยุ่นถ้าคุณผู้ฟังสังเกตดีๆตั้งแต่บทที่1ครับบทที่1คุณหลิวย่งเซิงเขาบอกไว้ว่าปล่อยให้คนอื่นพูดต่อไปปล่อยให้คนอื่นอวดเก่งต่อไปแต่คุณต้องถ่อมตัวอยู่เสมอหัวข้อที่2คนอื่นพูดมากก็ปล่อยให้พวกเขาพูดไปแต่คุณต้องระมัดระวังในสิ่งที่คุณพูดและหัวข้อที่3ที่เรากำลังจะพูดถึงครับ
ปล่อยให้คนอื่นพูดตรงๆแต่คุณต้องรู้จักวิธีพูดคุยที่ยืดหยุ่นถ้าคุณผู้ฟังสังเกตดีๆเขาจะบอกไว้ก่อนคนอื่นจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญแต่ตัวคุณจะต้องดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีครับเพราะตัวคุณคือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้คนอื่นจะดีหรือไม่ดีอย่างไรไม่ใช่ธุระของคุณถ้าคุณผู้ฟังสังเกตดีๆเขาตั้งหัวข้อได้สร้างสรรค์มากผมชอบตรงนี้มากเลยเรามาเริ่มกันที่ส่วนนี้ครับถ้าคุณมีความยืดหยุ่นในการสื่อสารคุณจะไม่ต้องเจอกับปัญหาการให้ฟีดแบ็กสมมติคุณผู้ฟังจะให้ฟีดแบ็กกับใครสักคนถ้าคุณไม่มีศิลปะในการพูดถ้าคุณพูดไปตรงๆเลยคุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าครับหรือสิ่งที่คุณได้รับมาเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ลงถึงแม้ว่าเขาอาจจะทำงานดีขึ้นเพราะคุณไปตำหนิเขาแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะแย่ลงและในระยะยาวมันมีบทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่ายในหัวข้อนี้เหตุผลที่เขาบอกว่าคุณจำเป็นจะต้องมีศิลปะในการพูดในการให้ฟีดแบ็กในการสื่อสารในการแสดงความคิดเห็นหลักๆเป็นเพราะแบบนี้ครับในบางครั้งครับการแสดงความคิดเห็นทางอ้อมเป็นศิลปะอย่างหนึ่งบางครั้งมันก็ดีกว่าการที่พูดอะไรตรงๆวิธีนี้คุณสามารถโน้มน้าวคนอื่นได้และยังเป็นการให้ความเคารพเขาด้วยมันจะทำให้พวกเขาเห็นด้วยกับคุณได้ง่ายมากขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ศึกษาเรื่องของหลักความเป็นผู้นำส่วนหนึ่งที่เริ่มมีความสำคัญมากเลยก็คือผู้นำในทุกวันนี้ครับจะไม่ใช่ผู้นำที่นี้ชี้นิ้วแล้วก็สั่งการแล้วแต่จะเป็นผู้นำที่ต้องโน้มน้าวเขาให้ได้สมมติผมจะให้ทีมงานทำงานหนึ่งผมจะบอกไม่ได้แล้วว่าผมจะเอางานนี้เดดไลน์เท่านี้รีบทำให้เสร็จผมจะพูดแบบนั้นไม่ได้แต่ผมจะต้องเปลี่ยนครับเนี่ยงานนี้มันมีความหมายกับบริษัทแบบนี้เหตุผลที่ผมให้คุณทำก็คือแบบนี้นะถ้าคุณมีไอเดียที่ดีกว่าที่ผมบอกไปสามารถบอกได้นะครับแล้วเราจะมาค่อยๆแก้กันคุณผู้ฟังจะเห็นว่าการโน้มน้าวเนี่ยมันดูซับซ้อนมากเลยแล้วมันก็จะไม่ใช่แนวทางของการพูดตรงๆด้วยมันจะเป็นการส่งคำถามให้เขาเสียมากกว่าด้วยครับดังนั้นศิลปะในข้อนี้ครับการพูดและทำสิ่งต่างๆมันคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้คุณจำเป็นจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนเพื่อที่จะได้รู้วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดแล้วคุณค่อย take action ครับค่อยลงมือทำแบบนั้นจะทำให้คุณโน้มน้าวผู้อื่นได้และผู้อื่นจะเชื่อฟังคุณนี่เป็นกฎเหล็กของศาสตร์ความเป็นผู้นำครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่หัวข้อนี้ครับอาจจะฟังดูขัดใจผมเองตอนอ่านก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบพวกเขาครับคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงครับหลังจากเห็นหัวข้อนี้มาดูกันว่าเหตุผลที่คุณผู้เขียนเขาได้เขียนหัวข้อนี้คืออะไรแต่ผมมองว่ามันสำคัญคนส่วนใหญ่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนที่เขาชอบหรือขึ้นอยู่กับว่าเขาชอบคนนั้นมากแค่ไหนเพราะเขาจะไม่อยากคุยกับคนที่เขาเกลียดแต่นี่คือสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เก่งคนครับแต่ถ้าคุณอยากเป็นคนที่เก่งคนคุณจะต้องรู้วิธีจัดการความสัมพันธ์ทุกประเภทคุณจะต้องดึงข้อดีจากทุกคนออกมาได้ถึงแม้คุณจะไม่ได้ชอบเขาก็ตามคีย์หลักของข้อนี้ก็คือคุณต้องมีความอดทนถ้าคุณมีความอดทนให้กับทุกคนคุณจะค้นพบว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในการทำงานผมว่าในข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ท้าทายมากแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เราควรทำครับในหนังสือ How to Win Friends and Influence People ครับคุณเดล คาร์เนกี้เขาก็ได้บอกไว้ว่าถ้าหากท่านไม่ชอบใครวิธีง่ายที่สุดก็คือให้ท่านลองพยายามมองหาข้อดีของคนคนนั้นครับอันนี้ในบริบทชีวิตประจำวันผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงช่วงเวลาที่ท่านกำลังทำงานผมเชื่อว่าเราทุกคนจะต้องเคยเจอประสบการณ์ที่มีเพื่อนร่วมงานที่เราไม่ชอบเลยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกหมดพลังมากเลยวิธีแก้แรกๆเลยก็คือถ้าเขาท็อกซิกกับเราจริงๆหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่ถ้ามีวิธีที่แอดวานซ์กว่าก็คือหาข้อดีของเขาให้เจอแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาแต่ไม่ใช่ไปคุกคลีกับเขานะครับในหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้บอกว่าในการทำงานทุกคนจะต้องเรียนรู้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสร้างมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานครับคุณจะต้องรู้จักถ่อมตัวให้มากขึ้นใช้ความจริงใจมากขึ้นนี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อมและเราควรจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่เด็กๆด้วยครับเพราะนี่คือชีวิตจริงที่เราจะต้องมาเจอผมเอาหัวข้อสุดท้ายในเอพิโซดนี้มาให้คุณผู้ฟังนะครับจริงๆเพิ่งจะถึงครึ่งเล่มเองนะครับเนี่ยในหัวข้อนี้ครับคุณต้องให้เกียรติคนอื่นถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีสถานะต่ำกว่าคุณในข้อนี้ตรงตัวครับเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกท่านยอมรับว่าเป็นความจริงในสังคมเรามีคนมากมายที่เราจะต้องพบเจอบางคนมีสถานะสูงกว่าบางคนก็ตรงกันข้ามบางคนก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับคุณบางคนอาจจะเป็นคนที่ท่านไม่ชอบด้วยในเวลานั้นทัศนคติที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่าริทำตัวไม่สุภาพกับคนอื่นถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบเขาก็ตามอย่าได้ไปดูถูกเขาการมีทัศนคติแบบนี้จะทำให้คุณ
ใกล้ชิดกับคนอื่นได้ง่ายมากขึ้น ถ้าคุณถ่อมตัวกับทุกคนไม่ว่าคนเหล่านั้นจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามหรือถ้าหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์กับคนที่อาจจะมีสถานะต่ำกว่าคุณจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะถ่อมตัวให้มากกว่าเดิมครับคุณจำเป็นต้องมีทักษะนี้และมันจำเป็นมากด้วยเพราะอะไรเราจำเป็นมากครับที่จะต้องมีทักษะ EQ คุณจำเป็นต้องรู้จักควบคุมอารมณ์เวลาที่ถูกคนอื่นต่อว่าคุณจะต้องให้ความเคารพกับความคิดเห็นของพวกเขาในบางครั้งมันก็ไม่ง่ายแต่มันเรียนรู้กันได้อย่าใช้เงินแก้ปัญหาเพียงอย่างเดียวในความสัมพันธ์ของมนุษย์ถ้าคุณรู้จักให้ความเคารพกับความคิดเห็นของคนอื่นคุณจะได้ผลประโยชน์มหาศาลครับท้ายที่สุดนะครับ Key Takeaway ของหลักปรัชญาหัวข้อนี้ก็คือการทำตัวสุภาพอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนฉลาดแต่การที่เราทำตัวไม่สุภาพมันหมายความว่ามันทำให้เราเป็นคนโง่ครับสุดท้ายแล้วถ้าคุณสามารถปฏิบัติตัวต่อคนอื่นได้อย่างสุภาพอ่อนน้อมมันจะทำให้คุณได้แสดงศักยภาพของตัวเองระหว่างคนกับโลกให้ได้รับรู้ครับนี่ก็เป็นหัวข้อหลักๆที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังนะครับหากคุณผู้ฟังอยากฟังอีกครึ่งเล่มหลังผมอนาคตผมอาจจะมาทำพาร์ท 2นะครับจริงๆมีตั้ง9บทผมเพิ่งเอามา3บทเองแล้วคลิปนี้น่าจะยาวด้วยและถ้าหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เราได้มาเรียนรู้ศิลปะแห่งการถ่อมตนด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งครับเช่นเคยครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมแนะนำเลยเพราะว่าหากใครไม่ใช่สายอ่านหนังสือผมว่าเล่มนี้เหมาะเพราะไม่ได้ยาวและอ่านง่ายและที่สำคัญคือศิลปะแห่งการถ่อมตัวเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ไปทั้งชีวิตครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถฟัง Audiobook จาก Storytel ภาษาไทยภาษาต่างประเทศในราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นกันในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ